เรามาที่สวนสมุยใกล้ทะเลครับนะเรามาที่สวนสมุยใกล้ทะเลครับนะให้เราขับรถเข้าไปดูทางซอยนี้ดูนะโอ้โหกับบรรยากาศดีแล้วเนี่ยเรียบริมทุ่งครับนี่ทุ่งนาครับโอ้โหสวยมากเข้าไปดูครับ
นี่นะครับนี่โรงเรียนวัดคีรีวงศ์กันแล้ว